Costume for it 150 บาทขวามือไม่ว่าเธออยู่ที่네, 저번에 tourist spot. Patin. MRT สายสีน้ำเงินสถานีสนามชัยและที่ท่าเรือนี้ Next Pier ราชินี N7 Alight here for Wat Pol or Temple of Reclining Buddha Wharf ราชินีสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือราชินี So passengers alighting here please stand by at the exit โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier
N5 ผู้โดยสารที่ต้องการไปสำเพ็งเยาวราชได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ N5 Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market ถังเหรินเจียเซียนหลัวเทียนติ